ใครที่เคยมีปัญหามีอาการปวดที่บริเวณข้อต่อต่างๆหรือบริเวณนิ้วมือหรือบางทีไม่ใช่ข้อก็มีอาการปวดแล้วเกิดปัญหาไปล้มเกิดกระดูกร้าวกระดูกหักขึ้นมาปัญหานี้เกิดจากโรคกระดูกพรุนครับเราอยากรู้ไหมครับว่าโรคกระดูกพรุนนี้เกิดขึ้นได้อย่างไรแล้วการรักษามันเป็นอย่างไรแล้วเราจะป้องกันแบบไหนวันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องโรคกระดูกพรุนครับก่อนจะเข้าไปชมคลิปอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปดีๆคอนเทนต์ดีๆแบบนี้นะครับถ้าพร้อมกันแล้วไปชมกันเลยครับในเรื่องของกระดูกพรุนกระดูกบางนะคะหลายๆคนคิดว่าเป็นเรื่องของคนสูงอายุเนาะเป็นเรื่องของคนแก่นะคะซึ่งจริงๆแล้วค่ะทุกคนมีโอกาสเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นได้นะคะแล้วก็แต่ก็อย่างที่บอกนะคะอายุก็จะเป็นตัวกำหนดตัวหนึ่งที่สำคัญนะคะมันก็คือเป็นโรคของความเสื่อมโรคหนึ่งของร่างกายค่ะเพราะว่าเวลาที่อายุเราเยอะขึ้นกระบวนการในการที่จะสร้างกระดูกก็น้อยลงแล้วก็กลับกลายเป็นว่ามีการสลายกระดูกมากขึ้นนะคะไม่ว่าจะเป็นกระดูกส่วนต่างๆของร่างกายนะคะแต่ปัญหาที่สำคัญก็คือคนส่วนใหญ่ไม่รู้ว่าตัวเองเป็นกระดูกพรุนจะรู้ก็ต่อเมื่อล้มแล้วก็เกิดการหักของกระดูกไปแล้วแต่มันก็จะไม่ใช่การล้มเหมือนแบบวัยรุ่นเนาะที่แบบล้มแล้วขาหักอะไรเงี้ยแต่ในคนสูงอายุหรือคนที่เป็นกระดูกพรุนกระดูกบางเนี่ยล้มนิดเดียวค่ะเช่นนั่งอยู่ล้มลงไปที่พื้นแล้วเอาข้อมือค้ำถ้าคนปกติกระดูกจะไม่แตกจะไม่หักแต่ถ้าคนที่เป็นกระดูกพรุนจะกระดูกหักเลยนะคะก็คืออุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆก็ทำให้เกิดกระดูกหักแล้วนะคะที่เจอบ่อยจะเป็นที่ข้อมือที่กระดูกสันหลังนะคะก็คือกระดูกสันหลังยุบแล้วก็ที่ข้อสะโพกซึ่งปัญหาเหล่านี้มันก็จะทำให้เราใช้ชีวิตได้ลำบากนะคะโดยเฉพาะถ้ากระดูกสะโพกหักมันก็จะทำให้เราเดินไม่ได้แล้วก็บางคนก็ติดเตียงได้เลยนะคะทีนี้อย่างที่บอกว่ากระดูกว่าคนสูงอายุเนาะสูงอายุเท่าไหร่ถึงจะเป็นกระดูกพรุนนะจะบอกไว้ว่าตั้งแต่อายุ30ค่ะเริ่มมีการสลายกระดูกเยอะขึ้นแล้วก็การสร้างกระดูกจะน้อยลงนะคะแปลว่าใครอายุ30ขึ้นเริ่มมีความเสี่ยงแล้วนะคะแล้วก็จะเห็นชัดขึ้นในผู้หญิงก็คือเริ่มหมดประจำเดือนก็จะเริ่มมีกระดูกพรุนแล้วนะคะเพราะว่าฮอร์โมนตัวที่ควบคุมในการสลายแล้วก็สร้างกระดูกนั้นหมดไปหรือว่าน้อยลงอย่างนี้นะคะก็คือ50ปีขึ้นไปแล้วก็ในผู้ชายก็อาจจะเริ่มเจอที่อายุสัก60ปีขึ้นไปค่ะทีนี้จะมีหลายๆคนที่ถามว่ากระดูกพรุนอาการเป็นยังไงบ้างเนาะส่วนใหญ่ไม่มีอาการค่ะจะไม่รู้เลยว่าตัวเองกระดูกพรุนจนก็จะรู้ก็ต่อเมื่อเกิดอุบัติเหตุแล้วก็ข้อหักไปแล้วอย่างเงี้ยนะคะเนาะบางคนว่ามีอาการปวดกระดูกปวดข้างในข้อแบบนี้เป็นกระดูกพรุนไหมนะคะส่วนใหญ่จะปวดก็ต่อเมื่อเป็นมากแล้วนะคะซึ่งมากเท่าไหร่ไม่รู้ได้ส่วนใหญ่จะรู้ก็ต่อเมื่อไปสแกนกระดูกมาเนาะเขาจะเรียกเข้าเครื่องเด็กซ่าสแกนหรือว่าตรวจบนกระดูกก็จะเจอว่ากระดูกพรุนค่ะถ้าเป็นอาการปวดทั่วๆไปถามว่าใช่กระดูกพรุนไหมอันนี้ก็ตอบไม่ได้เลยจากการตรวจร่างกายก็อาจจะไม่รู้เลยยกเว้นหลังค่อมมากๆแล้วอย่างนี้เนาะอันนั้นก็จะเห็นได้ชัดว่าโครงสร้างเริ่มเปลี่ยนแล้วอันนั้นก็อาจจะใช่ค่ะแต่จะคอนเฟิร์มได้ด้วยการไปตรวจมวลกระดูกด้วยเครื่องเด็กซ่าสแกนแล้วก็มีเสียงดังก๊อบแก๊บใช่ไหมคะเสียงดังก๊อบแก๊บนี่ก็อาจจะไม่ใช่นะคะต่อไปด้วยที่ว่านอกเหนือจากอายุแล้วนะคะใครที่มีปัจจัยเสี่ยงอื่นๆบ้างนะคะถ้าดูแบบจากโครงสร้างภายนอกเลยเนาะเขาบอกว่าถ้าเป็นผู้หญิงตัวเล็กผิวขาวดูหน้าตาน่ารักเนาะตัวเล็กผิวขาวมีความเสี่ยงที่จะเกิดกระดูกพรุนได้มากกว่าคนตัวใหญ่หรือรูปร่างอ้วนนะคะเพราะว่าเป็นอะไรเขาเก็บข้อมูลมาแล้วแหละแล้วก็โดยเฉพาะเป็นคนเอเชียนะคะก็จะมีโอกาสเสี่ยงกระดูกพรุนได้มากกว่าเนาะนะคะแล้วก็รวมไปถึงคนที่กินยาสเตียรอยด์นะคะหรือตัวยาอื่นๆที่มันสลายกระดูกเพิ่มมากขึ้นจะเจอได้ชัดในคนไข้ที่กินสเตียรอยด์ค่ะเช่นคนไข้ที่เป็นโรครูมาตอยด์เป็น SLE กินยาสเตียรอยด์มาเป็นระยะเวลานานมีโอกาสที่จะเสี่ยงที่จะเกิดกระดูกพรุนได้นะคะจะเห็นได้ว่าถ้าคนที่ดูแลภายใต้การดูแลของแพทย์เนี่ยกินสเตียรอยด์หมอจะให้แคลเซียมมากินด้วยนะคะกลุ่มคนพวกนี้ก็คือเสี่ยงกระดูกพรุนอยู่แล้วนะคะแล้วก็ดังนั้นอาจจะเป็นกลุ่มคนที่อาจจะจำเป็นต้องเข้าไปรับการตรวจมวลกระดูกนะคะก่อนอายุที่บอกไว้นะคะเนาะโอเคแล้วก็ในคนที่ไม่ชอบออกกำลังกายเนาะทำไมไม่ออกกำลังกายแล้วเสี่ยงกระดูกพรุนเพราะเขาบอกว่าการออกกำลังกายจะช่วยทำให้การสร้างกระดูกการกระตุ้นการสร้างกระดูกได้ดีขึ้นด้วยนะคะพวกกลุ่มคนพวกเนี้ยเป็นคนที่เสี่ยงอาจจะเสี่ยงกระดูกพรุนก่อนวัยอันสมควรนะคะแล้วก็อีกอันนึงก็คือคนที่สูบบุหรี่แล้วก็ดื่มเหล้าเป็นประจำพวกนี้ก็จะทำให้การสร้างกระดูกมันก็ผิดเพี้ยนไปทำให้กระดูกพรุนได้ค่ะโอเค
ทีนี้มาดูที่การป้องกันเนาะการป้องกันจะทำไงคิดว่าหลายๆคนน่าจะรู้เนาะในเมื่อการสร้างกระดูกมันน้อยลงดังนั้นเราก็ต้องกินแคลเซียมให้มันเยอะขึ้นเพราะว่าแคลเซียมเป็นส่วนสำคัญในการที่จะช่วยในการเสริมสร้างกระดูกนะคะก็คือกินแคลเซียมให้เพียงพอแล้วก็จากอาหารเนาะไม่ว่าจะเป็นแคลเซียมจากอาหารหรือว่าจากที่เรากินเสริมก็ได้นะคะจากอาหารก็จะเป็นพวกอย่างที่เรารู้กันแหละนมถ้าเป็นนมวัวมันก็จะได้แคลเซียมเยอะหน่อยหลายคนก็จะถามว่าพวกน้ำถั่วเหลืองน้ำเต้าหู้อย่างนี้ได้ไหมนะคะก็ได้อยู่แต่ว่าปริมาณแคลเซียมมันจะได้น้อยกว่านมวัวนะคะหรือว่าเป็นพวกปลาเล็กปลาน้อยพวกนี้นะคะก็จะได้แคลเซียมไปตรงๆเลยหรือว่าเป็นพวกธัญพืชต่างๆพวกนี้ก็จะมีแคลเซียมอยู่นะคะโดยปกติก็ควรที่จะกินอยู่ประมาณ 1,000 มิลลิกรัมต่อวันค่ะสำหรับแคลเซียมแล้วก็วิตามินดีก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่ช่วยในการเสริมสร้างกระดูกได้เหมือนกันนะคะนอกเหนือจากพวกอาหารที่เรากินเข้าไปแล้วนะคะก็จะเป็นเรื่องของการออกกำลังกายอย่างที่บอกไปว่าคนไม่ชอบออกกำลังกายก็เป็นกลุ่มเสี่ยงของการเกิดกระดูกพรุนดังนั้นการออกกำลังกายที่มีแรงกระแทกที่ข้อเนาะหรือว่าการออกกำลังกายแบบมีแรงต้านอันนี้ก็จะช่วยเรื่องกระดูกพรุนได้ถ้าเป็นแล้วนะคะหรือว่ายังไม่เป็นก็สามารถออกกำลังกายเพื่อจะทำให้ชะลอการเสื่อมการเกิดกระดูกพรุนได้นะคะแต่ในคนที่เป็นกระดูกพรุนไปแล้วเป็นเยอะๆแล้วเนี่ยหมออาจจะให้ยามาในการที่จะป้องกันการสลายกระดูกก็อาจจะมีหลายๆคนเห็นในคอมเมนต์ตอนนั้นที่โพสต์ไว้นะคะก็มีคนบอกอยู่ว่าได้กินยาเรื่องกระดูกพรุนแล้วเนาะพวกนั้นก็จะเป็นยาที่ป้องกันการสลายของกระดูกค่ะซึ่งก็จะมีรูปแบบหลากหลายเลยจะมีแบบยาพ่นจมูกก็มีนะแบบกินก็มีแล้วก็แบบฉีดก็มีค่ะสรุปคร่าวๆเนาะกระดูกพรุนก็เป็นเรื่องของการสลายกระดูกมากกว่าการสร้างของกระดูกนะคะซึ่งส่วนใหญ่ก็เกิดในคนสูงอายุนี่แหละนะคะส่วนปัญหาของกระดูกพรุนจริงๆไอ้ตัวเรื่องโรคจริงๆแล้วอาจจะไม่ได้ทำให้รบกวนชีวิตการใช้ชีวิตของคนไข้เท่าไหร่เพราะว่ากว่าจะเริ่มมีอาการปวดก็คือเป็นเยอะแล้วแต่ว่าที่เป็นปัญหาก็คือถ้าเกิดเป็นกระดูกพรุนแล้วไปล้มมันจะทำให้คนไข้กระดูกหักพอกระดูกหักปุ๊บถ้าเป็นข้อที่สำคัญเช่นกระดูกสะโพกอย่างตรงนี้นะคะกระดูกข้อสะโพกอย่างนี้เนาะก็จะทำให้เดินไม่ได้พอเดินไม่ได้ก็ติดเตียงได้อย่างนี้ค่ะส่วนใหญ่ที่มันจะหักนะครับก็จะมีตรงนี้ตรงข้อกระดูกสันหลังตรงนี้ตัวที่มันมีปัญหาก็คือข้อต่อกระดูกสันหลังนะครับข้อต่อกระดูกสันหลังตรงที่เป็นตรงนี้เลยตรงนี้ที่เป็นกระดูกนะครับมันแตกและยุบลงมาส่วนใหญ่เราจะรู้ว่ามันไม่โอเคตอนไหนก็คือตอนที่หลังมันเริ่มค่อมแล้วเรามีอาการปวดวิธีการเช็คคือให้คนไข้นอนกับเตียงแล้วนอนหงายไม่ได้เนี่ยอันนี้จะเริ่มมีปัญหาของกระดูกเขาเรียกว่า compression fracture ก็คือกระดูกหักที่บริเวณนี้อันที่1อันที่2ก็คือกระดูกสะโพกหักจะเกิดในผู้สูงอายุนะอันนี้ผู้สูงอายุจริงๆ60ขึ้นก็จะเริ่มมีปัญหาคืออย่างนี้ว่ากระดูกมันบางเขาไม่รู้ตัวเลยนะแต่ว่าจะรู้ก็ตอนที่มันหักแล้วมันเกิดเพราะว่าข้อต่อที่กระดูกสะโพกเนี่ยมันเล็กเหมือนที่หมอยาบอกไปเมื่อกี้นะครับก็คือตรงเนี้ยมันเป็นข้อใหญ่เหมือนจะใหญ่นะแต่มันเป็นกระดูกมันตัวเล็กมากมันรับน้ำหนักค่อนข้างเยอะมากแล้วพอเราไปล้มหรือล้มกระแทกก็อาจจะเกิดการหักซึ่งหักได้เยอะมากตรงนี้นะครับแล้วพอหักก็เลยจะทำให้มีปัญหาเรื่องเขาเรียกว่าช่วยเหลือตัวเองไม่ได้อันนี้ก็จะเจอเยอะแล้วอีกอันนึงก็คือข้อมือเพราะว่าข้อมือเวลาล้มเนี่ยปุ๊บมือกระแทกปุ๊บข้อมือหักเนี่ยประมาณนี้นะครับก็เป็นปัญหาอยู่ว่าจะเจอได้บ่อยกับผู้สูงอายุเนาะโอเคสรุปได้ว่าโรคกระดูกพรุนรักษาไม่หาย แต่เราชะลอได้การชะลอยังไงการชะลอยังไงแน่นอนคือกินอาหารถูกไหมครับ2ออกกำลังกายการออกกำลังกายมี2แบบ1ออกกำลังกายให้มีแรงกระแทกที่ข้อแต่ไม่ใช่กระโดดทับให้ข้อกระแทกเลยมันคือแรงกระแทกปกติหมายถึงว่าเรากระโดดลงไปให้มันผ่านที่ข้อเท้าข้อเข่าข้อสะโพกเต้นแอโรบิกที่มันมีแรงกระแทกเยอะๆมันก็จะกระตุ้นทำให้เกิดการซ่อมแซมเกิดการเขาเรียกว่าสังเคราะห์แคลเซียมเพิ่มขึ้นอะไรประมาณนั้นหรือกระตุ้นให้มันเกิดการสร้างแคลเซียมเพิ่มขึ้นสร้างกระดูกเพิ่มขึ้นประมาณนั้นแคลเซียมก็คือกระดูกนะฮะก็คือถ้าเราทำแบบนี้บ่อยๆเนี่ยมันก็จะทำให้ตัวกระดูกมันกลับมาดีโอเคเนาะซึ่งจริงๆมันก็มีวิธีการอื่นๆเช่นการทานอาหารร่วมด้วยพวกนี้ก็ถ้าแคลเซียมไม่พอก็ต้องทานแต่โดยปกติแล้วจำเป็นต้องเป็นอาหารเสริมไหมจริงๆเนาะจริงๆถ้าจากงานวิจัยในประเทศไทยอะค่ะก็คนไทยกินแคลเซียมไม่ถึงอยู่แล้วได้ประมาณ300 ถึง 400 มิลลิกรัม
ค่ะถ้าอายุ50ปีขึ้นไปจริงๆแนะนำว่าให้ทานแคลเซียมเสริมก็จะดีกว่าแต่ถ้าไม่อยากทานจริงๆก็ทานจากอาหารก็คือเน้นพวกปลาเล็กปลาน้อยหรือว่าพวกนมก็ได้ค่ะก็อยากจะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามพวกเราอย่างเสมอมานะครับสำหรับท่านใดที่สนใจคอนเทนต์ดีๆมีสาระใช้ในการดูแลตัวเองในชีวิตประจำวันแบบนี้ท่านสามารถติดตามพวกเราได้ในทุกแพลตฟอร์มนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage หรือทาง TikTok นะครับโดยพิมพ์ชื่อว่าบัณฑิตกายภาพส่วน YouTube Channel ท่านสามารถพิมพ์ค้นหาในชื่อว่าบัณฑิตกายภาพบำบัดและจัดกระดูกนะครับส่วนท่านที่ใช้ Line นะครับก็สามารถจะติดตามพวกเราได้ทาง Line Boom นะครับโดยพิมพ์หาคำว่าบัณฑิตฟิสิโอนะครับสำหรับวันนี้ขอลาแต่เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ